بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله นะครับข้อชุกรขอขอบคุณกับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นะครับที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้เว้นชีวิตเรานะครับได้ให้โอกาสชีวิตของเราได้ดำเนินต่อไป1 อาทิตย์แล้วพี่น้องที่รักครับก็เป็นปกตินะครับตามอาดาตในการทำรายการวิทยุทางสถานีวิทยุคนอำเภอละงูนะครับกระจายเสียงด้วยระบบความถี่ FM 107.5 เมกะเฮิรตซ์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับรายการของเราจะพบกันอาทิตย์ละ1 ครั้งนะครับในอาทิตย์ที่แล้วได้พบกับท่านบาบัวอับดุลอาซีซลีนุมนะครับท่านได้ทำการชี้แจงประเด็นอากีดะห์ประเด็นทางฟิกตามบริบทที่เคยกระทำมาพี่น้องที่รักครับอัลฮัมดุลิลละห์ในวันนี้ก็เหมือนอย่างที่เคยเป็นมาพี่น้องที่รักครับผมจะพูดคุยมัสอะลาอากีดะห์ซึ่งเป็นมัสอะลาที่มีความหนักหน่วงนะครับเป็นมัสอะลาว่าด้วยเรื่องของการตกมุรตัดพี่น้องที่รักครับก่อนที่เข้าไปในเนื้อหาสาระของเรื่องของหุกมตกมุรตัดนั้นก็ข้อกล่าวพูดถึงโรคร้ายพี่น้องที่รักครับโรคร้ายโรคโควิด19ที่พี่น้องของเราไม่ว่าพี่น้องมุสลิมหรือพี่น้องชาวพุทธในประเทศไทยได้ประสบอยู่พี่น้องที่รักครับก็ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพทำตามนโยบายของหมอนะครับนโยบายของรัฐบาลที่จะป้องกันโรคโควิดนี้พี่น้องที่รักครับบาลาเนี่ยมันมาและมันก็ไปทีนี้ว่างที่มันไปนี่พี่น้องเตะครับเราจะต้องรับมือกับมันจะต้องหาทางป้องกันกับมันซึ่งเป็นบริบทของการรักษาของการป้องกันโรคซึ่งผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามที่ทำการป้องกันกับมันดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่ศาสนาต้องการเป็นสิ่งที่ศาสนานั้นสนับสนุนให้เรานั้นหลีกห่างจากโรคพี่น้องที่รักครับอัลฮัมดุลิลละห์ในวันอังคารที่ผ่านมาเราได้กล่าวถึงการสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมหรือว่าริดดะห์หรือว่ามุรตัดหรือว่าตกกาฟิรแล้วแต่พี่น้องจะใช้คำนะครับพี่น้องจะเรียกกับมันว่าพันปรึกทีนี้ในอังคารที่ผ่านมาหนังสือที่ผมใช้อ้างอิงในวันนี้ก็คือหนังสือตัมบีฮุลอับรอรอะลากิฟายะติลอัคยารเป็นหนังสือชะรอของกิฟายะตุลอัคยารของท่านอัลลามะอัลฮุสนีคนทำชะรอท่านเชคดรอับดุลอาซีซอัลคอตีบอัลฮัสานีอัลดิมัชกีอัลชาฟิอีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมในหน้าที่911พี่น้องที่รักครับว่าด้วยเรื่องของการสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมซึ่งเราได้รู้มาแล้วว่าการสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมตามที่บรรดาอุลามะทั้ง4 มัซฮับไม่ว่าจะเป็นมัซฮับชาฟิอีมัซฮับฮานาฟีมัซฮับฮัมบาลีมัซฮับมาลิกีได้ทำการแบ่งแยกการสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมหรือว่าการตกมุรตัดหรือว่าการตกกาเฟรนั้น
ไว้3บริบทด้วยกันบริบทที่1พี่น้องที่รักครับว่าด้วยบริบทของการอิติกอดการยึดมั่นในหัวใจซึ่งอยู่ในช่วงที่จะกำลังเสนอต่อไปในบริบทที่2พี่น้องวรบทด้วยการกระทำซึ่งการกระทำต่างๆที่กระทำไปแล้วทำให้สิ้นสภาพการเป็นมุสลิมในระบบที่3พี่น้องที่รักครับว่าด้วยเรื่องของบริบททางคำพูดซึ่งการกล่าววาจาใดๆออกไปแล้วนั้นจะทำให้สิ้นสภาพกลายเป็นสิ้นสภาพในการเป็นมุสลิมวะลัยยาซุบิลละพี่น้องที่รักครับข้อคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นปลอดภัยจากกระบวนการที่ทำให้คนคนหนึ่งนั้นสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมในวันที่ผ่านมาพี่น้องที่รักครับได้กล่าวถึงการสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมโดยเรื่องของอิติกอดบรรดาอุลามะท่านเชคอับดุลอาซีซอัลคอตีบอัดดิมัชกีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้แบ่งข้อย่อยการสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมในด้านอิติกอดเอาไว้5หัวข้อ5บริบทด้วยกันซึ่งเราได้อ่านไปแล้วบริบทที่1พี่น้องที่รักครับตัวมุสลิมบอกว่ามันอิตะกอดะกิดามัลอาลามีเอาฮูดูซัสซานิอีเอาอิตะกอดะนัฟจามาฮุวะซาบิตุลิลลาฮิตะอาลาผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามพี่น้องที่อิติกอดว่าโลกนี้อาลัมนี้เป็นกอดิมอัลอาลัมุไอมาไกรุลลอฮ์มันยึดมั่นว่าสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นกอดิมในมัสอะลาในประเด็นนี้พี่น้องที่รักครับได้อธิบายไปแล้วว่าผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามที่อิติกอดว่าสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นกอดิมถือว่าสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมวะลัยยาซุบิลละได้แก่แนวทางมัซฮับฟัลซฟะห์และก็มัซฮับของอิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวในบรรดาหนังสือของแกนะครับหนังสือของเขาชื่อว่ามินฮาจุสซุนนะห์อาลานักดิดกะลามิชีอะห์วัลกอดารียะห์ได้บอกว่าส่วนหนึ่งจากอาลัมนี้เป็นกอดิมและหนังสืออื่นๆพี่น้องที่รักครับที่ทำการกล่าวว่าโลกนี้ส่วนหนึ่งจากโลกนี้เป็นกอดิมวะลัยยาซุบิลละนี่คือสิ่งที่ทำให้สิ้นสภาพการเป็นมุสลิมในบรรดาเรื่องหัวข้อต่างๆที่อุลามะกล่าวว่าอิบนุตัยมียะห์ได้สิ้นสภาพการเป็นมุสลิมวะลัยยาซุบิลละประการต่อมาพี่น้องที่รักครับทบทวนสักนิดนึงเพื่อจะเข้าในหัวข้อต่อไปหัวข้อต่อมาในหัวข้อที่1ที่บอกว่าโลกนี้เป็นกอดิมฮุกมตกมุรตัดและก็คนหนึ่งไปถือว่าให้สิฟาตให้ลักษณะสิ่งไม่ให้กับอัลลอฮ์เนี่ยผู้ที่สร้างคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลักษณะสิ่งไม่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทีนี้เมื่อพี่น้องได้รู้ไปแล้วว่าสิ่งไม่นะครับหรือว่าอาลัมอัลฮุดูสหรือว่าอาลัมนี่พี่น้องที่รักครับมีบริบทอยู่เพียง2เรื่องลักๆเท่านั้น1สิ่งไม่เป็นยีเซมกับสิ่งในนั้นเป็นอารอดเมื่อเราทำการพูดพันนี้เราจะสรุปได้ว่าผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามยึดมั่นอิติกอดว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นยีเซมหรืออารอดมีคุณลักษณะเป็นยีเซมหรือว่าอารอดผู้นั้นสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมเพราะยึดมั่นว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นสิ่งใหม่ยีเซมก็คือสสารที่มีความหน้าความกว้างความลึกผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามที่ยึดมั่นว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นยีเซมฮุกมตกมุรตัดหรือว่าไปยึดมั่นว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นอารอดก็คือสิ่งที่ลาซิมอยู่กับยีเซมเช่นราศีต่างๆพี่น้องที่รักครับเช่นการเค
เคลื่อนไหวหรือว่านิ่งบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามพี่น้องที่รักครับที่อิติกอดยึดมั่นว่าอัลลอฮฺตะอาลานิ่งหรือว่าอัลลอฮฺตะอาลาเคลื่อนไหวหุกุมตกมุรตัดบรรดากลุ่มมุยัสซิมะห์มุชับบิฮะห์พวกเขาได้กล่าวในหะดีษนุซูลของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขากล่าวว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้เสด็จลงมาชั้นฟ้าชั้นที่หนึ่งวัลอียาซุบิลลาห์การลงเป็นสีฟาตของการเคลื่อนไหวเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวฉะนั้นบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามที่ให้ฟาไม่หะดีษนูซูลว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงลงมาจริงๆวัลอียาซุบิลลาห์นั้นทำให้คนคนนั้นสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมก็คือตกกาฟิรท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุได้กล่าวหะดีษนูซูลยังซิลูรับบุนาไอยังซิลูอัมลูรับบินาท่านอิบนุอับบาสอัลซอฮาบีเป็นลูกศิษย์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายังซิลูรับบุนาไอยังซิลูอัมลูรับบินาได้ลงมาเรื่องราวหรือคำสั่งของพระผู้อภิบาลของเราวะลัยยาซุบิลลาห์พวกมุยัสซิมะห์มุชับบิฮะห์พวกเขากล่าวว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ลงมาได้สลัดลงมาโดยญาติของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกกุฟรุนซอริฮุนเป็นการเป็นกาเฟรที่ชัดแจ้งลักษณะของอารัดพี่น้องที่รักครับต้องการทิศผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามเททำการให้สีฟาตของอัลลอฮฺตะอาลาเทมีทิศทางใดๆจะเป็นทิศทางหนึ่งทิศทางใดหุกมสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมหรือว่าตกกาเฟรหรือว่าตกมุรตัดเช่นผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามเทอิติกอดว่าอัลลอฮฺตะอาลาสถิตหรือประทับอยู่บนอารัชวัลอียาซุบิลลาห์นี้ทำให้ตกสภาพตกไปเป็นกาเฟรตกมุรตัดสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามที่อิติกอดว่าอัลลอฮฺตะอาลาอยู่บนอารัชนี้เป็นการให้สถานที่กับอัลลอฮฺตะอาลาให้ทิศกับอัลลอฮฺตะอาลานี้เป็นสิ่งที่ทำให้สิ้นสภาพการเป็นมุสลิมวัลอียาซุบิลลาห์ผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามพี่น้องที่รักครับให้ลักษณะอารัดให้กับอัลลอฮฺตะอาลาเช่นให้สถานที่ให้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงการสถานที่หรืออยู่ในที่หนึ่งที่ใดวัลอียาซุบิลลาห์นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้มุสลิมคนหนึ่งสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมอัลลอฮฺตะอาลาอยู่ที่บนอารัชอัลลอฮฺตะอาลาอยู่ที่หนึ่งหรือบางกลุ่มมุยัสซิมะห์มุชับบิฮะห์ได้ให้นิยามไม่เป็นนิยามที่บิดอะห์เป็นนิยามที่มโนขึ้นมาเองในความรู้สึกในหัวสมองของพวกเขาว่าอัลลอฮฺตะอาลาอยู่ที่ไม่มีที่วะลัยยาซุบิลลาห์สิ่งเหล่านี้เป็นคำพูดที่บิดอะห์ฎอลาละห์เป็นคำพูดที่ไม่เคยมีมาในยุคสลับและคอลัฟเป็นคำพูดของอิบนุตัยมียะห์ที่มโนขึ้นมานะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ที่ไม่มีที่นี่เป็นคำพูดที่บิดอะห์เป็นคำพูดที่พี่น้องจะต้องระวังทีนี้พี่น้องที่รักครับนั่นคือลักษณะของอารัดการที่อัลลอฮฺตะอาลามีสถานที่การที่อัลลอฮฺตะอาลามีทิศนั่นคือการให้ลักษณะสิ่งไม่ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเลขเลียงไม่ได้ต่อมาพี่น้องที่รักครับลักษณะของอารัดต่อไปก็คือการเทอยู่ติดหรือว่าอยู่ห่างการอยู่ติดหรือว่าอยู่ห่างเป็นลักษณะของอารัดหรือลักษณะของไม่ผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามที่อิติกอดว่าอัลลอฮฺตะอาลาอยู่ติดกับอารัชวัลอียาซุบิลลาห์นั้นทำให้เขานั้นสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามที่อิติกอดว่าอัลลอฮฺตะอาลาอยู่ห่าง
จากอารัชไม่ว่าห้างจนไกลมากหรือห้างคิดระยะปีเป็น400-500 ปีพี่น้องเทระครับสิ่งเหล่านั้นทำให้อัลลอฮฺตะอาลามีลักษณะที่คล้ายกับมัคลูกคล้ายกับสิ่งไม่สิ่งเหล่านี้ทำให้กินสภาพการเป็นมุสลิมโดยอิจมะของบรรดาอุลามะทีนี้พี่น้องที่รักครับนั่นคือการสิ่งที่ทำให้สิ้นสภาพการเป็นมุสลิมก็คือการให้ลักษณะไม่กับอัลซอนิอก็คือกับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى พี่น้องที่รักครับบรรดาพวกเขาเล่านั้นบรรดามุชับบิฮะมุจัสซิมะได้อ้างอิงหลักฐานว่าอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นั้นทรงประทับหรือทรงสถิตอยู่บนอารัชด้วยอายะกุรอานที่บอกว่าอัลลอฮฺมานุอัลลอารุชิสตาวะเมื่อเราไปดูบรรดานักตัฟซีรบรรดานักอุซูลุดดีนบรรดานักฟุกฮะพวกเขาทั้งยุคสลับและคอลับได้แบ่งการให้สิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลาซึ่งเป็นสิฟัตมุตะชาบิฮัตพี่น้องที่รักครับผมจะทำความเข้าใจในประเด็นนี้สักนิดหนึ่งพี่น้องเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างถูกต้องเราต้องมาทำความเข้าใจหลักการของหะดีษหลักการของกุรอานและหะดีษว่าได้รวมความเข้าใจบริบทของความหมายของอายะกุรอานและความหมายของอัลหะดีษเราไปดูในหนังสืออุซูลตัฟซีรเล่มเล็กๆพี่น้องที่รักกับชื่อว่าอาติยะตุรเราะห์มานเป็นหนังสืออุซูลตัฟซีรเล่มเล็กๆถึงในนั้นเป็นหนังสือเด็กถามตอบสอนบรรดานักเรียนอิบติดาอีซึ่งได้กล่าวถึงอุซูลตัฟซีรว่าด้วยอายะกุรอานบรรดาอุลามะพี่น้องที่รักครับทั้งยุคสลับและคอลับพวกเขามีความเห็นตรงกันว่าอายะกุรอานนั้นมีอายะมุฮกะมาตและอายะมุตะชาบิฮัตอัลกุรอานอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้บอกเอาไว้เองพี่น้องที่รักครับในอายะกุรอานว่าอายะกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงประทานลงมานั้นมีทั้งมุฮกะมาตและมุตะชาบิฮัตอายะมุฮกะมาตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุซูลุดดีนเรื่องฟิกเรื่องตัสวุบและก็เรื่องฮิกายะต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าเอาไว้ในกุรอานนี่พี่น้องที่รักครับเป็นอายะมุฮกะมาตซึ่งอายะมุฮกะมาตนั้นผู้ฟังสามารถรับฟังและเข้าใจได้ในขณะที่รับฟังทันทีนี่คืออายะมุฮกะมาตเช่นกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดเช่นอุกีมุสศอลาห์สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสามารถจะเข้าใจได้ทันทีต่อมาพี่น้องที่รักครับอายะมุตะชาบิฮัตบรรดาอุลามะจุมฮุรอุลามะทั้งซะลัฟและคอลัฟได้กล่าวพร้อมเพียงกันพี่น้องที่รักครับว่าอายะกุรอานมีอายะมุตะชาบิฮัตนักอุซูลุดดีนนักวิชาอิติกรพวกเขาก็รู้ทันทีก็รู้เป็นที่รู้กันว่าอายะเกี่ยวกับสิฟาตของอัลลอฮฺตะอาลามีทั้งมุฮกะมาตและมุตะชาบิฮัตนักฟิกก็เช่นกันพี่น้องที่รักครับมีทั้งอายะมุฮกะมาตและมุตะชาบิฮัตเรื่องฟิกก็มีอายะมุตะชาบิฮัตบรรดานักฟิกทั้งหลายพี่น้องที่รักครับมีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกันด้วยอายะที่เป็นอายะมุตะชาบิฮัตทางฟิกอายะนี้และพี่น้องที่รักครับมันทำให้เกิดความหลากหลายความมากมายทางมัซฮับทีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัสวุบก็มีอายะมุตะชาบิฮัตทีนี้เมื่อเรารู้พันนี้พี่น้องที่รักครับอายะในกุรอานหรือหะดีษ
ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีอายะห์มุฮกะมาตก็คืออายะห์ที่ได้รับฟังและเราสามารถเข้าใจเลยคนอาวามคนทั่วไปไม่ว่าอุลามะหรือว่าบรรดาผู้รู้นี่พวกเขาสามารถเข้าใจเลยว่าสิ่งนั้นอัลลอฮฺตะอาลาซื้อพันนี้ต้องการให้เราเป็นพันนั้นต่อมาอายะห์มุตะชาบิฮัตเป็นอายะห์ที่เราฟังแล้วไม่สามารถที่จะเข้าใจความหมายโดยผิวเผินมันได้พี่น้องเถระครับเราไม่สามารถเลยที่จะเข้าใจความหมายโดยผิวเผินมันได้ต้องอาศัยบรรดาอุลามะและสลับคอลับพวกเขาทำกันอธิบายอายะห์กุรอานหรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้อยู่บนความเข้าใจที่ถูกต้องบรรดาอุลามะได้ทำการกล่าวว่าการให้ความหมายอายะห์มุตะชาบิฮัตที่ดีที่สุดก็คือเอาอายะห์มุฮกะมาตในเรื่องนั้นมาทำการตัฟซีรกับมันมาทำการบรรยายกับมันการอธิบายหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ดีที่สุดก็คือเอาหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาอธิบายหะดีษที่เป็นหะดีษมุตะชาบิฮัตนี่คือทฤษฎีการทำความเข้าใจอายะห์มุตะชาบิฮัตของบรรดาอะอิมะฮ์อัลสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์พี่น้องที่รักครับบรรดาอุลามะอัลสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์โดยเฉพาะจุมฮูรุลอุลามะอัลสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์อัลอะชาอิเราะติวัลมาตูริดียะห์พวกเขาคือจุมฮูรอุลามะอัลสุนนะติวัลญะมาอะห์พวกเขาได้ทำการกล่าวถึงอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่กล่าวว่าอัลเราะห์มานุอะลัลอารุชิสตาวาเอาไว้สองแนวทางด้วยกันพี่น้องฟังให้ดีเรื่องนี้เรารุ่งประเด็นไม่ได้พี่น้องที่รักครับเรื่องนี้เราจะต้องยึดมั่นอยู่กับบรรดาอุลามะหรือว่าจุมฮูรอุลามะอัลลิสุนนะติวัลญะมาอะห์จากแนวทางอาชาอิเราะติวัลมาตูริดียะห์จากแนวทางอาชาอิเราะห์และมาตูริดียะห์พี่น้องจะหลุดไปจากสองแนวทางนี้ไม่ได้เลยเพราะนี้เป็นหัวใจเป็นแกนของแนวทางอัลสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ที่พี่น้องกำลังกล่าวถึงอยู่ผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องทุกคนจะกล่าวถึงและไฟหาหลักการหรือว่าแนวทางอัลสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เพราะบรรดาอุลามะว่ามันเป็นแนวทางที่ถูกต้องเป็นแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์และบรรดาอุลามะสลับและคอลับพี่น้องที่รักครับอายะห์มุตะชาบิฮัตอัลเราะห์มานุอะลัลอารุชิสตาวาเป็นอายะหนึ่งจากอายะห์มุตะชาบิฮัตมุญัสซิมะห์มุชับบิฮะห์พวกเขากล่าวว่าอัลเราะห์มานุอะลัลอารุชิสตาวาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى หรืออัลเราะห์มานนี้ได้ทรงประทับหรือสถิตหรือหนังอยู่บนอารัชวัลอียาซุบิลละความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ทำให้สิ้นสภาพการเป็นมุสลิมอัลสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์พวกเขาได้ทำการทำความเข้าใจอายะห์นี้พี่น้องเถระครับแบ่งออกเป็นสองแนวทางด้วยกันหนึ่งแนวทางเทตัฟวีดุนก็คือการมอบหมายความหมายที่เหมาะสมให้กับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และปฏิเสธความหมายที่ไม่เหมาะสมกับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นี่คือแนวทางสลัฟอัลศอลิฮ์พี่น้องจำไม่ดีนั่นเพราะการที่เราจะเข้าใจแนวทางสลัฟอัลศอลิฮ์ให้ถูกต้องได้นี่พี่น้องเถระครับก็เป็นเรื่องที่มีความยากลำบากอยู่เหมือนกันอันหนึ่งมาจากว่ามันมีพวกมุญัสซิมะห์มุชับบิฮะห์
พวกเขาได้ทำการโฆษณาพวกเขาได้ทำการเผยแพร่แนวทางเถให้ยึดฝ่ามไม้วอเฮดฝ่ามไม้เปิดเผยของอายะมุตชาบิฮะเถวาญิบจะต้องทำความเข้าใจกับมันบรรดาอุลามะกลุ่มหนึ่งในอัลลอฮฺซุนนะวัลญะมาอะห์ก็คือจุมฮูรสลับพวกเขากล่าวว่าอัลลอฮ์มานุอัลลอารุชิสตาวาอัลลอฮ์ตะอาลามีสิฟาตอิสตาวาและเรายืนยันในสิฟาตอิสตาวาและเราจะมอบหมายฝ่าไม้ที่เหมาะสมให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปฏิเสธฝ่าไม้ที่ไม่เหมาะสมให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ผมแรกวันนี้พี่น้องที่รักครับเรารู้ได้อย่างไรเราดูได้อย่างไรเรารู้ได้ว่าท่านอบูฮานิฟะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาในหนังสือฟิกฮุลอักบัรของท่านอัลลามะห์อัลมุรตฎออัซซะบีดีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาในหนังสือชะเราะห์อัลมิชกาตในหนังสือชะเราะห์อิฮยาอุลูมิดดีนของท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าหนังสือเถมีสนัดถึงท่านอบูฮานิฟะห์มีอยู่5ริซาละห์สิ่งหนึ่งในนั้นก็คือหนังสือฟิกฮุลอักบัรท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์พี่น้องที่รักครับได้ปฏิเสธฟาไมอิสตะกอรอฟาไมยูลูสของคำว่าอิสตาวาแสดงว่าสลับอัสซอเลห์นี่พี่น้องที่รักครับพวกเขายืนยันสิฟาตอิสตาวาและมอบหมายฟาไมที่เหมาะสมให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธสิฟาตที่ไม่เหมาะสมให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธสิฟาตท่านอิหมัมชาฟิอีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุท่านเป็นสลับอัสซอเลห์ท่านเป็นตัวครูของท่านอิหมัมอะห์มัดอิบนุฮัมบัลท่านเป็นลูกศิษย์ของท่านอิหมัมมาลิกีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมท่านปฏิเสธสิฟาตอิสตาวาที่ไม่เหมาะสมให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านยืนยันสิฟาตอิสตาวาให้กับอัลลอฮ์ตะอาลาและมอบหมายสิฟาตบรรดาฝ่าไม้ของอิสติวาที่เหมาะสมนั้นให้กับอัลลอฮ์ตะอาลาและปฏิเสธสิฟาตที่ไม่เหมาะสมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ท่านหุกมอย่างนักไว้สำหรับคนที่ยืนยันสิฟาตของอัลลอฮ์ตะอาลาที่ไม่เหมาะสมให้กับอัลลอฮ์ตะอาลาให้ฝ่าไม้อิสติวาว่าเป็นฝ่าไม้ที่ไม่เหมาะสมให้กับอัลลอฮ์ตะอาลาท่านอิหมัมชาฟิอีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุท่านได้กล่าวว่ามันยะตะกอดะอันนัลลอฮะตะอาลาจาลิซุนอะลาอารุชิฮิฟะฮุวะกาฟิรท่านกอดีฮุเซนรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บันทึกนัสซุชาฟิอีคำพูดของท่านอิหมัมชาฟิอีเอาไว้พี่น้องที่รักนี่ก็เป็นคำพูดของท่านอิหมัมชาฟิอีมันยะตะกอดะอันนัลลอฮะตะอาลาจาลิซุนอะลาอารุชิฮิฟะฮุวะกาฟิรผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์ตะอาลามีสิฟัตจาลิสสิฟัตหนังสิฟัตประทับสิฟัตสถิตนี่พี่น้องที่รักครับฟะฮุวะกาฟิรคนนั้นตกเป็นกาฟิรไม่ฟังว่าท่านอิหมัมชาฟิอีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุท่านได้ปฏิเสธสิฟัตปฏิเสธฝ่าไม้สิฟัตอิสตาวาวะยูลุสซึ่งบรรดากลุ่มมุชับบิฮะมุจัสซิมะห์แกนนำก็บอกเขาคืออิบนุตัยมียะห์ได้ให้ฟังไม้ว่าอัลลอฮ์นั้นได้ประทับหรือหนังอยู่บนอารัชวัลอียาซุบิลละโดยอาศัยสายรายงานไปทางที่นัวบัตที่เป็นสายรายงานที่ดออีฟจิดดันว่าอัลลอฮ์ตะอาลาหนังอยู่บนอารัชวัลอียาซุบิลละบรรดาอุลามะกลุ่มหนึ่งพี่น้องที่รับนี้พี่น้องต้องเข้าใจดีอันหนึ่งมาจากว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งในสังคมปัจจุบันกลุ่มมูฟาวิดอหรือกลุ่มตัฟวีดนี่พี่น้องที่รักครับพี่น้องฟังให้ดีนั่นกลุ่มมูฟาวิดอหรือกลุ่มตัฟวีดได้แก่แนวทางสลับอัสซอเลห์นี่พี่น้องที่รักครับพวกเขายืนยันสิฟาตอิสตาวามอบหมายฝ่าไม้ที่เหมาะสมให้กับอัลลอฮ์ตะอาลาและปฏิเสธสิฟาตท
ที่ไม่เหมาะสมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเช่นท่านอบูฮานิฟะห์ท่านอิหมัมชาฟิอีได้ปฏิบัติเอาไว้นี่เป็นที่รู้กันท่านอะห์มัดอิบนุฮัมบัลพี่น้องที่รักครับได้ปฏิเสธลักษณะที่ไม่เหมาะสมกับอัลลอฮ์ตะอาลาได้ยืนยันสิฟัตอิสตาวาและก็อิสตาวาที่ไม่เหมาะสมกับอัลลอฮ์ตะอาลาได้คือการอิสตาวาของมุยัสซิมามุชับบิฮะอิสตาวาของยิสมียะของยิซิมสิฟัตของยิซิมก็คือการเอาเทโยท่านอิหมัมอะห์มัดอิบนุฮัมบัลพี่น้องที่รักครับได้ปฏิเสธสิฟัตอิสตาวาที่เป็นสิฟัตที่บอกเทโยให้กับอัลลอฮ์ตะอาลาเช่นอยู่บนอารัชอยู่เหนืออารัชท่านอะห์มัดอิบนุฮัมบัลบอกว่ามันยะตะกอดะอันนัลลอฮะจิสมุนผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามที่อิติกอดว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นจิซิมลากัลอัจซามีฟะวะกาฟิรที่ไม่เหมือนกับบรรดาจิซิมใดๆฟะวะกาฟิรเขาก็เป็นกาฟิรจิซิมต้องการเทโยพี่น้องตะครับต้องการเทสถิตต้องการเทหนังต้องการเทพำหนักต้องการที่ประทับให้กับมันวะลัยยาซุบิลละสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเทพี่น้องจะต้องเอารู้ตั้งไว้ให้ดีต่อมาพี่น้องที่รักครับนั่นกลุ่มมุฟาวิดอนั่นกลุ่มตัฟวีดเป็นกลุ่มเถจุมฮูรของอัสสลัฟอัสซอลิห์ต่อมาบรรดาอุลามะอัลสุนนะวัลญะมาอะห์ได้บอกวิธีการทำความเข้าใจอายะห์มุตะชาบิฮัตนี้ว่าเป็นแนวทางที่สองคือการตัฟซีรการให้ความหมายอายะห์มุตะชาบิฮัตในทางที่ถูกต้องและให้ความหมายกับมันเพื่อให้อัลลอฮฺตะอาลาบริสุทธิ์จากการคล้ายคลึงกับมัคลูกการที่อัลลอฮฺตะอาลามีสิฟัตเหมือนของไหมโดยการใช้การตัฟซีรหรือการตะวิลท่านอัลลามะอิบนุลมังซูรกล่าวในหนังสือลิซานุลอาหรบีของท่านได้กล่าวว่าอัตตะวีลุไออัตตัฟซีรการตะวีลก็คือการตัฟซีรการให้ความหมายที่เหมาะสมให้กับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ท่านอัลลามะอัลมุฟัสซิรอัลฟะกีฮ์อิบนุจารีรอัตตบารีฟีกิตาบิฮิตัฟซีรจามีอัลบายานของท่านได้กล่าวว่าท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุได้และบรรดาสลับส่วนหนึ่งได้กล่าวว่าอัลรอห์มานุอะลัลอารุชิสตาวาไออัลรอห์มานุอะลัลอารุชิมะละกะปกครองพี่น้องที่รักครับอัลลอฮฺตะอาลาทรงปกครองอารัชไอกอฮิรุนอัลลอฮฺตะอาลามีชัยชนะเหนืออารัชไออิสตาวลาอัลลอฮฺตะอาลาทรงปกครองอารัชไอตะดับบารออัลลอฮฺตะอาลาทรงบริหารจัดการอารัชนั้นชาวสลับอัสซอลิห์กลุ่มหนึ่งพี่น้องที่รักครับพวกเขาได้ให้ความหมายที่เหมาะสมกับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ถ้ามีคนบอกว่าเราตามแนวทางสลัฟซึ่งไม่ตะวิลผมข้อกล่าวว่าคำพูดนี้ไม่ถูกเสมอไปเพราะการตะวิลเป็นแนวทางที่ถูกทำกันมาจากชาวสลัฟพี่น้องที่รักครับเราจะเห็นว่าถ้าหากพี่น้องคนหนึ่งได้กล่าวว่าการตะวิลนี่มันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องพี่น้องจงรู้ไว้เถิดว่าคนนั้นที่มีความคิดและกล่าวออกเป็นนั้นพวกเขาไม่สามารถที่จะอ่านตัฟซีรใดๆเลยสักเล่มหนึ่งในโลกนี้เทไม่มีการตะวีลหรือให้ความหมายกุรอานเทถูกต้องพี่น้องเทระครับนี่คือความลงประเด็นอย่างมากของการใช้คำพูดเทไม่ระวังการตะวีลที่ถูกต้องตามแนวทางอัลลุซุนนะวัลญะมาอะห์เป็นสิ่งเทน่ายกย่อและวาญิบจะต้องทำไปเช่นนั้นพี่น้องที่รักครับอัตตะวีลุอัตตัฟซีรุ
การตะวิลก็คือการให้ความหมายบรรดาอุลามะอัลสุนนะวัลญะมาอะห์พวกเขาทำการตะวิลอัลรอห์มานุอะลัลอารุชิสตาวาไออิสตาวลาไอมะลากาไอกอฮารอไอตะดับบารอซึ่งการตัฟซีรเหล่านี้การตะวิลเหล่านี้มีความหมายให้ความบริสุทธิ์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นซึ่งเป็นสิ่งบรรดาอุลามะตัฟซีรทางคอลับและสลับพวกเขาได้ปฏิบัติกันมาจากรุ่นสู่รุ่นพี่น้องที่รักครับนี่คือสิ่งเกิดขึ้นจริงฉะนั้นการตะวิลไม่ใช่เป็นสิ่งน่าเกลียดสำหรับวิชาการอากีดะห์อัลสุนนะวัลญะมาอะห์แต่การตะวิลการตัฟซีรที่น่าเกลียดนี่พี่น้องที่รักครับมันเกิดขึ้นให้กับชาวมุญัสซิมะห์มุชับบิฮะห์และก็ชาวมุอ์ตะซิละห์ทีนี้พี่น้องอาจจะงงว่าไอ้พวกมุญัสซิมะห์มุชับบิฮะห์หรือกลุ่มวะฮาบียะห์ในปัจจุบันที่พวกเขามีแนวคิดมุชับบิฮะห์มุญัสซิมะห์อยู่ในหัวใจของเขาพวกเขาพี่น้องที่รักครับพวกเขาให้ความหมายอัลรอห์มานุอะลัลอารุชิสตาวาวะญะลาซะพวกเขาให้ความหมายอัลรอห์มานุอะลัลอารุชิสตาวาวะอิสตะกอรรอสถิตหรือประทับวัลอียาซุบิลลาห์พวกเขาคือผู้ที่ตะวิลผู้ที่ให้ความหมายกุรอานตัฟซีรกุรอานที่เป็นภัยเป็นผิดต่อพวกเขาพวกเขามีความเข้าใจในหัวใจมีความนึกมโนในหัวใจของพวกเขาว่าพวกเขายืนยันสิฟาตอิสตาวาพี่น้องที่รักครับผมขอกล่าวกับพี่น้องว่าแท้จริงแล้วอะห์ลุลอิสลามคนที่กล่าวตัวว่าข้าพเจ้าเป็นมุสลิมคนที่ยืนยันว่าข้าพเจ้าเป็นมุสลิมไม่มีใครสักคนหนึ่งพี่น้องที่รักครับที่พวกเขาปฏิเสธกุรอานมีบรรดาผู้คนที่กล่าวหาว่ากลุ่มอัชอะอิเราะห์และมาตูรีดียะห์เป็นผู้ที่ปฏิเสธอายะห์กุรอานผมข้อกล่าวว่าพวกเขากำลังโกหกก่อนใหญ่พี่น้องที่รักกำลังกล่าวรายกับบรรดาพี่น้องมุสลิมทั้งโลกว่าปฏิเสธอายะห์กุรอานไม่มีใครสักคนพี่น้องที่รักครับว่าที่จะทำการปฏิเสธอายะห์กุรอานเพราะมุสลิมที่เกิดมาเป็นมุสลิมที่เขากล่าวว่าตัวเองเป็นมุสลิมไม่มีผู้ใดที่ปฏิเสธอายะห์กุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นวะฮาบียะห์ไม่ว่าจะเป็นมุญัสซิมะห์มุชับบิฮะห์ไม่ว่าจะเป็นชีอะห์ไม่ว่าจะเป็นคอวาริดไม่ว่าจะเป็นอัลสุนนะวัลญะมาอะห์อัชอะอิเราะห์มาตูรีดียะห์พวกเขาไม่ได้ปฏิเสธอายะห์กุรอานแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี่พี่น้องที่รักคือการให้ความหมายอายะห์กุรอานอายะห์นั้นต่างหากนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันแปลกที่กลุ่มมุญัสซิมะห์มุชับบิฮะห์พวกเขาให้ความหมายอิสตาวาหรืออะลัลอารุชิสตาวาอัรเราะห์มานุอะลัลอารุชิสตาวาอิสตาวาคือพวกเขาแปลว่าให้ความหมายว่าญะลาซะหรือว่าอิสตะกอรรอพวกเขาให้ความหมายเป็นนั้นแต่เขาบอกว่าเขายืนยันในอายะห์สิฟาตอิสตาวามันแปลกแต่กลุ่มแนวทางซะลัฟอัศศอลิห์ส่วนหนึ่งหรือในทางคอลัฟที่พวกเขาให้ความหมายว่าอัรเราะห์มานุอะลัลอารุชิสตาวาให้ความหมายว่ากอฮารอตะดับบารอมะลากะอิสตาวลาพวกเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ที่ปฏิเสธสิฟาตอิสตาวาวะลัยยาซุบิลลาห์นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นพี่น้องที่รักครับกลุ่มที่กล่าวว่าอิสตาวาแปลว่าญะลาซะแปลว่าอิสตะกอรรอสถิตหรือประทับพวกเขาบอกว่าเขายืนยันสิฟาตอิสตาวาทั้งที่เขาให้ความหมายคำว่าอิสตาวาแปลว่าญะลาซะหรือว่าอิสตะกอรรอ
แต่พวกเขาบอกว่าเขายืนยันสิฟัตอิสตาวะวะลัยยาซุบิลละแต่อัลลุสุนนะวัลญะมาอะห์อาชัยรอและมาตุริดียะห์พวกเขาให้ความหมายว่าอิสตาวะแปลว่าตะดับบารอมาลากะกอฮารออิสตาวลาพวกเขาบอกว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นผู้ที่ปฏิเสธสิฟัตวะลัยยาซุบิลละทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นมาตรฐานเดียวกันแต่พวกเขาก็ใช้วัฒกรรมมุยัสซิมะมุชบิยะวะฮาบียะใช้วัฒกรรมว่าผู้ที่ให้ความหมายอิสตาวะเอิ้นจากยาลาซาและอิสตากอรอเป็นผู้ที่ปฏิเสธสิฟัตวะลัยยาซุบิลละนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องที่รักอินชาอัลลอฮ์พี่น้องที่รักครับเวลาของเรานั้นเดินทางมาถึงเส้นนาทีสุดท้ายเดินทางมาถึงเส้นนาทีสุดท้ายพี่น้องที่รักครับอินชาอัลลอฮ์ในเรื่องของสิ่งที่ทำให้สิ้นสภาพการเป็นมุสลิมนั้นเราจะมาพบกันไหมนะครับในวันข้านต่อไปสำหรับวันนี้พี่น้องที่รักครับผมก็ไม่พูดให้มากไปกว่านี้เพราะว่าถ้าจิกเข้าไปในเนื้อหาสาระเลยพูดเวลาคงจะไม่พอผมขอให้พี่น้องได้รักษาสุขภาพนะครับได้ดูแลสุขภาพได้ป้องกันตัวเองจากโรคระบาดที่เกิดขึ้นในครั้งที่สองนี้พี่น้องที่รักครับปรากฏว่าจังหวัดสตูลของเรานี้เป็นจังหวัดที่มีผู้ที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่เลยก็ให้พี่น้องได้ระวังฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มความเสี่ยงก็ต้องให้ดูแลสุขภาพและก็พยายามที่จะอย่าพาโรคไปค้างเพื่อนพี่น้องที่รักครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและก็ขอจากอัลลอฮฺตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการยกโรครายนี้ออกไปจากพี่น้องมุสลิมพี่น้องชาวไทยในเร็ววันสำหรับวันนี้พี่น้องที่รักครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์